ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ตัวปั่นไฟในคืนนั้นสู่สายไหนในคืนนี้กับฟาชังเกวะซาชิกิหรืออีกชื่อชิฟุกุซาชิกิวาราชิรูปแบบการทำงานอาจจะทำให้สับสนหน่อย เราอาจเผลอเอาตัวอย่างมาผิดนะคะพร้อมสำหรับสกิลซาชิกิหรือยังถ้าทุกคนมีน้องให้เปิดสกิลไปด้วยกันนะคะสกิลไดโดมาสไตรค์ไดโดมาพุ่งชนออกคำสั่งเจ้าไดโดมาไปโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายสร้างความเสียหายตามพลังโจมตีของซาจิกิวาราชิ 100% หากอัปเกรดสกิลไดโดมาพุ่งชนเพิ่มความเสียหายที่ทำเป็น 125% และมอบ2 พาเรตเดเวอร์แก่น้องเอฟเฟกต์พาเรตเดเวอร์สัญลักษณ์รูปไฟบนหัวซาจิกิวาราชิสูงสุด 75 สแต็กตกใจมาก แต่ละครั้งที่น้องได้รับบัฟ 15 สแต็กในแต่ละครั้ง หากไม่ตกอยู่ภายใต้สถานะ หรือแบนิชจะทำผลการสุ่มเซียมซีดารุมะซึ่งรับความสามารถของดารุมะที่ได้หนึ่งอย่างที่ยังไม่เคยได้ สมมติว่าได้ดารุมะสีขาวมาแล้วรอบต่อไปเนี่ยจะไม่มีดารุมะขาวซ้ำการรับสแต็กสามารถรับได้จากการโจมตีปกติของน้องหรือได้สกิลเข้าเงื่อนไขพาสซีฟสกิลทุกๆ15 สแต็กทำการสุ่มเซียมซีดารุมะจะขึ้นอยู่กับสถานนะคะว่ามันจะออกไปทางไหนสำหรับคนดวงแย่จะสุ่มเซียมซีออกดารุมะ R 100% ถ้าไม่ออก SR หรือ SSR สำหรับคนจุงจีเวลาสุ่มเซียมซีดารุมะออก SR 9% SSR 1% ถ้าไม่ได้อัพจะออกแต่ดารุมะ R ที่มีดารุมะให้สุ่ม3 ดารุมะ Passive Skill Potion Illuminate โชคหน้าเพิ่มพูนเซียมซีวันนี้จะดีหรือร้ายกันนะเมื่อใดก็ตามที่พาจามิใช้ไฟแร่สกิลมอบพาเรตเดเวอร์ให้กับซาจิกิวาราชิโดยจะนับการใช้ไฟ1 ต่อ 1 พาเรตเดเวอร์อย่างสกิลเทพาเรชั่นแร่สกิล3 ไฟก็จะได้3 พาเรตเดเวอร์ให้กับซาจิกิวาราชิอัปเกรดพาสซีฟสกิลแล้วน้องส่งเซียมซีดารุมะจะเป็นการล็อกตัวดารุมะที่จะสุ่มออกเราจะได้มั่นใจว่าถ้าสุ่มเซียมซีดารุมะแล้วจะได้ความสามารถเหล่านี้แน่นอนขึ้นอยู่กับตามสถานะของน้องมากกว่า 50% ออกดารุมะฟ้า 100% เป็นการเพิ่มต้านสถานะน้อยกว่า 50% ออกดารุมะแดง 100% เป็นการลดความเสียหายที่ได้รับพอถึง 75 สแต็กของพาเดเดเวอร์ปกติจะเป็นการลบสแต็กออกเปลี่ยนมาเป็นการการันตีสุ่มออกดารุมะ SSR ดารุมะหูแมวที่แอบโกงมากอ่านต่อที่ความสามารถของดารุมะที่ได้จากการเซียมซีนะคะความสามารถของดารุมะที่ได้จากเซียมซีทั้งหมด5 ดารุมะแต่ละดารุมะจะทำงานแตกต่างตามที่สุ่มได้ดารุมะตัวนั้นๆให้สังเกตตอนสุ่มเซียมซีดารุมะส่วนใหญ่จะออกดารุมะ R ถ้าโชคดีจะออก SR SSR โดยเฉพาะ SSR ที่เราไม่อยากโดนเริ่มจาก R ทั้ง3 ดารุมะแดงลดความเสียหายที่พาจามิจะได้รับลง 30% เป็นเวลา2 เทิร์นดารุมะขาวเพิ่มและลดความเสียหายให้พาจามิ 15% เป็นเวลา2 เทิร์นดารุมะฟ้าเพิ่มตามสถานะให้กับพาจามิทั้งหมด 60% โดยจะนับตามสถานะเริ่มต้นของน้องเป็นเวลา2 เทิร์นแล้วพาจามิลบบัฟอันนี้ออกจะเร่งความเร็วของคนนั้น 30% เพียง1 ครั้งจำความสามารถดารุมะ R 3 ตัวนี้ไว้นะคะมันเริ่มซับซ้อนขึ้นต่อจากนี้พร้อมยังแน่นะดารุมะสกิลโอกาสสุ่ม 9% ถ้าสุ่มได้จะได้รับความสามารถของดารุมะแดงขาวและฟ้าบวกกับความสามารถของดารุมะสกิลเป็นเพิ่มความเสียหายแก่พันธมิตรทั้งหมด 30% ซ้อนทับกันนาน2 เทิร์นบัฟมันก็เลยดูแบบเยอะเนอะพอเชิญบริเกอร์ดารุมะหรือดารุมะหูแมวที่เราเรียก
โอกาสสุ่ม 1% กับสะสมพาเดตเดอร์ว่าครบ 75 สแต็กได้ความสามารถของไดโดมาทั้งหมดและมีโอกาส 100% ที่จะทำให้ศัตรูทั้งหมดในสนามติดม็อบเป็นเวลาส่งเชิญยังมีโอกาสหลุดนะคะถ้าเขียนว่าการันตีเนี่ยเอาไงดีสกิล Purging of ชำระไฟถึงจะเขียนว่าไร่ศูนย์ไฟแต่เวลาใช้จะถูกนับเป็นไร่สามไฟเต้นกับชาคิสับสนนะคะหากใช้สกิลนี้ทำให้ชาจิกิวาราชิได้รับเอฟเฟกต์พาเดนเดอร์เวอร์6สแต็กนับ1ไฟเท่ากับ2พาเดนเดอร์เวอร์และมอบฟอร์เชอร์เชลเตอร์ชงหน้าคุ้มครองให้กับพันธมิตรทั้งหมดหลังจบเทิร์นน้องแล้วน้องไม่ตกอยู่ภายใต้สถานะหรือแวนิสทำการสุ่มเซียมซีดารุมะทันทีพร้อมกับคืนไฟให้3ไฟหากไฟไม่พอได้สกิลก็ยังสามารถได้สกิลออกนะคะแต่จะไม่ได้สแต็กจะได้ตามใช้ไฟ1ไฟสกิลชำระไฟได้2พาเดนเดอร์เวอร์เอฟเฟกต์ฟอร์จูนเชลเตอร์โชคหน้าคุ้มครองสัญลักษณ์รูปกังหันดมรวมกับที่อัพสกิลมาแล้วนะทำงานก็ต่อเมื่อได้รับความเสียหายเกินกว่า 30% ของ HP สูงสุดขนาดนั้นจัดลบเอฟเฟกต์โชคหน้าคุ้มครองแปลงเป็นการลดความเสียหาย 35% เพิ่มต้านสถานะ 30% แดดเด้งความเร็วของบนนั้นอีก 30% เขียนใหม่โยนเทิร์นหมู่การทำงานของชิฟุกุซาจิกิวาราชิการทำงานเริ่มจากตรงไหนสินะเริ่มตั้งแต่เข้าประลองพันธมิตรใช้ไฟไปกี่ลูกไฟได้สกิล1ไฟต่อ1พาเดนเดอร์เวอร์ให้กับซาจิกิวาราชิเข้าเชิญน้องโจมตีปกติได้2พาเดนเดอร์เวอร์หรือเข้าเชิญได้สกิลชำระไฟได้มากสุด6สแต็กและมอบเอฟเฟกต์ชมหน้าคุ้มครองให้กับพันธมิตรเพื่อโดนความเสียหายเกินกว่า 30% จะได้เด้งความเสียหายหมู่ดังศพเธอน้องไม่ตกอยู่ภายใต้สถานะหรือแบนิสกับทุกๆพาเดนเดอร์เวอร์15สแต็กทำการสุ่มเซียมซีดารุมะทันทีแต่ละตัวก็จะแจกความสามารถต่างกันตามโชคชะตาจะสุ่มให้ครบ75สแต็กเพื่อทำให้ศัตรูติดสถานะม็อบนานถึง2เชิญสรุปสกิลชิฟุกุซาจิกิวาราชิหรือโทจุนกิเวอร์ซาจิกิตัวละครซัพพอร์ตที่สามารถเล่นเอฟเฟกต์จากการสุ่มเซียมซีดารุมะตามโชคชะตาจนกว่าจะถึงพาเดตเดอร์เวอร์75สแต็กเศษศัตรูทั้งหมดให้เป็นดารุมะหูแมวนานส่งเชิญตัวบัฟก็มีหลายอย่างสร้างเพิ่มหรือลดความเสียหายเพิ่มตามสถานะของน้อง 60%การที่จะเร่งความเร็วต้องทำให้พันธมิตรโดนความเสียหายเกินกว่า 30%เพื่อลบบัฟกังหันลมโชคหน้าคุ้มครองเป็นการเร่งความเร็ว 30% เพียง1ครั้งเราสามารถแก้ทางได้หนักหน่ายนะคะพันหนึ่งพาสซีฟสกิลพันเนี้ยจะว่าไปเมื่อไหร่จะมีชิกิโกมิที่สามารถพันหนึ่งพาสซีฟสกิลใหม่เอ็นดูลูกใช้งานทุกเมตาแก้ทางด้วยสถานะ Contouring Effect กับ Vanish ถ้าแก้สถานะจริงๆเราไม่แนะนำ2สถานะนี้ Confuse มึนงงกับสถานะใบ้หรือสกิลควบคุมบางสกิลการโจมตีปกติของซาจิกิวาราชิยังทำให้น้องได้พาเดนเดอร์เวอร์2สแต็กเราต้องให้น้องติดอีกเนาะจะเป็นสถานะแช่แข็งสับสนหรือวิเชอร์ปิดงานถ้าทำแบบนี้ศัตรูของเขาก็จะไม่ได้ใช้ไฟเป็นทีมยังทำให้น้องไม่เปิดการโจมตีปกติคือทำได้หลายอย่างเพื่อไม่ให้น้องได้เอฟเฟกต์พาเดนเดอร์เวอร์ไม่งั้นโดนน้องเสกเป็นดารุมะหูแมวจากที่ทดลอง 1% ของซาจิกิวาราชิออกยากกว่าเลดอัญเชิญที่เห็นว่าออกก่อนเนี่ยคือน้องฟลุกนะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย